สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้ยังอยู่ใน10อันดับพันไม้ที่น่าเลี้ยงในเมืองไทยลำดับที่2ต้นโมกครับต้นโมกเป็นพันไม้ที่คู่บ้านคู่เรือนของประเทศไทยมานานแล้วนะครับเนื่องจากต้นโมกเป็นพันไม้ที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในประเทศไทยแล้วนะครับต้นโมกยังให้ดอกหอมนะครับและเป็นไม้มงคลที่คนไทยเชื่อว่าเมื่อปลูกต้นโมกไว้ในบ้านแล้วจะทำให้บ้านร่มเย็นมีความสุขและหมายถึงความหลุดพ้นจากทุกข์หรือสิ่งเลวร้ายทั้งปวงนะครับต้นโมกจึงเป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เมืองไทยเนี่ยนิยมปลูกมากด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยต้นโมกเนี่ยถ้าเป็นโมกทางภาคกลางนะครับมักจะไม่เอาคำว่าภาคกลางต้นโมกมักจะขึ้นอยู่ริมน้ำนะครับเป็นพันไม้ที่ขึ้นริมน้ำด้วยธรรมชาติของเขาเลยนะครับลักษณะของต้นโมกเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะที่ลำต้นผิวขาวนะผิวขาวนวลออกดอกสีขาวหอมตลอดปีการจำแนกต้นโมกเนี่ยจะดูได้ที่ดอกนะครับเพราะว่าดอกแต่ละชนิดเนี่ยจะต่างกันนะครับโมกที่บ้านเรานะครับหรือในเมืองไทยที่พอมีเห็นกันอยู่นะครับก็จะเป็นต้นโมกลานะครับโมกลาก็จะมีลักษณะดอกใหญ่ใบใหญ่นะครับดอกชั้นเดียวส่วนโมกซ้อนก็จะคล้ายๆโมกลานะครับแต่ว่ามีดอกที่ซ้อนดอกซ้อนเป็น2ชั้นนะครับก็จะเรียกเป็นโมกซ้อนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโมกพวงโมกพวงจะคล้ายๆโมกลาอย่างหนึ่งก็คือดอกชั้นเดียวแต่ว่าโมกพวงเนี่ยจะออกดอกดกมากออกดอกเป็นพวงเลยนะครับจึงเรียกกันว่าโมกพวงและโมกที่นิยมมาทำบอนไซอีกนะครับก็คือโมกหนูลาซึ่งเป็นโมกที่กลายพันธุ์มาจากโมกลานะครับที่มีลักษณะคล้ายโมกลาแต่ว่ามีใบเล็กกว่าแล้วก็มีดอกที่เล็กกว่านะครับและนิยมมาทำบอนไซมากนะครับส่วนโมกอีกตัวหนึ่งจะเป็นโมกหนูซ้อนนะครับโมกหนูซ้อนนี่จะเป็นโมกที่กลายพันธุ์มาจากโมกซ้อนอีกเช่นกันนะครับที่มีใบเล็กกว่าและดอกซ้อนคล้ายๆกับโมกซ้อนเลยนะครับแต่ว่ากิ่งของเขานี่จะค่อนข้างเปราะนะครับคนจึงไม่ค่อยนิยมนำมาทำบอนไซแต่ว่าเมื่อนำมาทำบอนไซแล้วดอกเขาสวยดอกดกด้วยนะครับโมกหนูซ้อนอันนี้ก็น่ามาทำบอนไซเช่นกันโมกในเมืองไทยมีอยู่หลายชนิดนะครับโมกอีกสายพันธุ์นะครับก็มักจะขึ้นอยู่ตามป่าหรือตามเขานะครับซึ่งเราจะเรียกกันว่าโมกมันนะฮะอันนี้ผิวพันธุ์เขาจะแตกต่างจากต้นโมกที่เป็นโมกบ้านนะครับผิวเขาก็จะขรุขระกว่านะครับแล้วก็มีใบที่ใหญ่นะครับแล้วไม้เฉพาะถิ่นของเราเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโมกราชินีนะครับที่มีลักษณะดอกสีขาวนะครับแล้วก็แต่ดอกไม่มีกลิ่นหอมนะครับแล้วดอกใหญ่ข้อยืดนะฮะอันนี้จะเป็นโมกประจำถิ่นบ้านเรานะครับที่จะมีอยู่ตามสระบุรีลพบุรีแถบเทือกนั้นนะครับและโมกอีกตัวหนึ่งจะเป็นคล้ายๆเหมือนโมกราชินีเลยนะครับแต่ว่าใบเขาจะเล็กเรียวกว่าข้อเขาจะถี่กว่าและดอกสีส้มนะครับก็จะเป็นโมก300ยอดนะครับแล้วก็ยังจะมีโมกดอกสีเหลืองดอกสีชมพูดอกสีแดงนะครับอันนี้โมกมีหลายสายพันธุ์นะเท่าที่เคยเปิดหาข้อมูลดูเขาว่ามีเป็นพันชนิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมกที่มีอยู่ทั่วๆไปในบ้านเรานะครับซึ่งทุกชนิดนะผมย้ำเลยนะครับว่าทุกชนิดเลยเนี่ยสามารถนำมาทำบอนไซได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโมกตัวใดก็ตามนะครับถ้าเป็นพวกโมกราชินีหรือโมก300ยอดอะไรพวกนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องมาทำรายละเอียดกิ่งนะครับเพราะว่าเราเล่นเป็นไม้ดอกไปตัดแต่งกิ่งให้เห็นดอกอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเขาก็ออกดอกตามฤดูกาลนะครับก็สวยดีแล้วดอกเขาเด่นนะฮะแม้ว่าจะไม่มีกลิ่นหอมเหมือนกับโมกบ้านนะครับส่วนโมกที่เรานิยมทำบอนไซกันอีกปัจจุบันเนี้ยถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศก็จะมีโมกเวียดนามนะครับโมกเวียดนามเนี่ยในตัวของโมกเวียดนามเองเขาจะมีความหลากหลายนะครับจะคล้ายๆโมกลาหรือโมกหนูลาบ้านเราแต่ว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาจะแบ่งประเภทของโมกเอาไว้เป็นใบใหญ่ใบกลางและใบเล็กนะครับแล้วโมกลักษณะเด่นของโมกเวียดนามอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะขึ้นปุ่มนะฮะหรือตะปุ่มตะป่ำนะครับปุ่มของเขาเนี่ยเขาก็แยกอีกนะครับเป็นปุ่มใหญ่ปุ่มกลางปุ่มเล็กนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่เขาแยกหลักๆนะครับบางต้นเนี่ยก็จะเป็น
ใบเล็กปุ่มเล็กอะไรแบบนี้นะฮะเขาจะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์มากแล้วแต่ที่เขาจะเรียกกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมกเวียดนามส่วนโมกเวียดนามที่นิยมเข้ามาทำมาเป็นไม้ประดับก่อนในเมืองไทยเนี่ยเราจะเรียกกันว่าโมกเวียดนามธรรมดาเลยนะครับตัวนั้นน่ะจะกิ่งเปาะใบเรียวกว่าโมกหนูลานะครับแต่ลักษณะดอกจะคล้ายๆกันแต่ก็สามารถทำบอนไซได้อีกเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะต่างๆของโมกนะครับพันไม้ต่างๆที่สามารถนำมาทำบอนไซได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอีกชนิดหนึ่งที่นำมาทำบอนไซบ้านเราได้ก็จะเป็นโมกมาเลเซียนะครับโมกมาเลเซียเนี่ยมีข้อสังเกตง่ายๆนะครับใบของเขาค่อนข้างยาวแล้วก็เรียวกว่าโมกลานะครับแล้วก็ผิวเขาจะขาวนวลนะฮะไม่มีตะปุ่มตะป่ำเลยอันเนี้ยแตกต่างจากโมกเวียดนามอย่างชัดเจนเลยโมกมาเลเซียในตัวประเทศของเขาเองก็จะมีตัวใบใหญ่ใบเล็กเช่นกันนะครับซึ่งลักษณะเด่นของเขาคือผิวเขาจะขาวนวลว่ากันว่าเนื้อของโมกมาเลเนี่ยจะแข็งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ได้ข้อมูลมานะครับเพราะว่าเนื้อไม้ของเขาเนี่ยจะแข็งกว่าทางโมกเวียดนามหรือโมกลาบ้านเรานะครับการขยายพันธุ์นะครับโมกขยายพันธุ์ง่ายนะครับด้วยการตอนกิ่งนะครับเมื่อเราตอนกิ่งมาแล้วนะครับก็สามารถนำกิ่งนั้นมาจัดรากนะครับทำรูปทรงต่างๆได้มากมายนะครับทรงต้นทรงเอี้ยวทรงเอ็นชายทรงตกกระถางหรือนำมาทำเกาะหินก็เหมาะอีกเช่นกันนะครับซึ่งโมกเนี่ยสามารถทำง่ายนะครับเพราะว่าโมกเป็นพันไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างง่ายทีเดียวในเมืองไทยนะครับการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งก็คือการปักชำนะครับปักชำติดเช่นกันนะครับโมกก็สามารถปักชำติดนะครับหรือขุดจากธรรมชาติที่อยู่ริมตลิ่งต่างๆส่วนที่ขุดตามริมตลิ่งเนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นโมกรากหย่งนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาจริงๆเลยที่โดนน้ำซัดตลิ่งไปรากเขาก็จะลอยขึ้นมาอันนี้เราก็จะได้รากหย่งจากธรรมชาตินะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดนะครับโมกมีฝักนะครับเมื่อฝักเขาแตกออกเขาจะมีเมล็ดออกมานะครับก็สามารถนำเมล็ดนั้นมาปลูกได้การขุดโมกนะครับไม่ว่าจะขุดจากธรรมชาติหรือเรานำลงดินแล้วนำมาปลูกเนี่ยจะขุดลอดง่ายนะครับแต่ว่าเมื่อเราขุดมาแล้วนะครับเราต้องการให้โมกของเราเนี่ยอยู่รอดได้ง่ายนะครับก็ต้องลดด้วย B1 และผสมยาฆ่าเชื้อราด้วยเสมอนะครับเพราะว่าช่วงที่เราขุดปลูกใหม่นะครับเชื้อรามักจะเข้าไปทางรากระบบรากของต้นโมกนะครับจะทำให้ต้นโมกเนี่ยโอกาสที่จะตายก็มีอยู่นะครับมาจากเชื้อราที่เข้าไปทางรากหรือเข้ามาทางลำต้นนะครับยาเชื้อราก็ดูได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปหรือจะใช้ไตรโคเดอร์มาผสมน้ำลดก็ได้นะครับซึ่งไตรโคเดอร์มาสามารถผสมคู่กับB1 ได้นะในการลดนะครับแล้วก็ช่วงขุดใหม่ก็ควรปลูกแล้วไว้ในพื้นที่ลำไรนะครับเมื่อโมกปลีใบอ่อนแล้วเราค่อยขยับออกไปที่แดดได้ตามปกตินะครับอาการหลักของโมกเลยนะครับซึ่งจะเรียกว่าเป็นโรคก็ได้นะครับจะเป็นใบเหลืองนะครับใบเหลืองเนี่ยเกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับอย่างแรกก็คือขาดปุ๋ยนะครับคือขาดไนโตรเจนนะครับหรือบางครั้งเนี่ยขาดธาตุเหล็กหรือธาตุสังกะสีหรือธาตุอื่นๆเนี่ยพวกจุลธาตุหรือธาตุรองพวกนี้ก็อาจทำให้ใบเหลืองได้นะครับการแก้ไขก็คือให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยทางใบหรือให้ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองไปนะครับพวกนี้ก็จะป้องกันไม่ให้โมกใบเหลืองได้อีกเทคนิคหนึ่งที่แก้โมกใบเหลืองนะครับผมจับแช่น้ำนะครับคือหากระบะแล้วก็นำโมกต้นนั้นไปแช่น้ำเลยให้น้ำเนี่ยมีระดับสูงสักประมาณนิ้วหรือ2นิ้วนะครับให้ที่ติดก้นกระถางเล็กน้อยหรือท่วมก้นกระถางขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราลดน้ำก็จะฉีดน้ำเก่าที่เป็นน้ำแช่ไว้ทิ้งไปหรือทุก 4-5 วันนะครับก็ถ่ายน้ำเก่าทิ้งแล้วเติมน้ำใหม่สักประมาณเดือนหนึ่งโมกก็จะดูเขียวขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขโมกใบเหลืองนะครับโมกใบเหลืองเมื่อเราแก้ไขต่างๆแล้วไม่หายนะครับอาจจะเกิดจากรากฝอยที่มากเกินไปนะครับรากเต็มกระถางแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับรากมากเกินไปเนี่ยมันจะเยอะนะฮะรากจะแน่นกระถางเลยนะครับก็อาจจะทำให้โมกใบเหลืองได้เพราะวัสดุปลูกนั้นหมดสารอาหารไปแล้วนะครับแล้วบางครั้งการที่ดินแน่น
นะครับน้ำไม่ระบายพวกนี้ก็ทำให้โมกดูไม่แข็งแรงได้นะครับการที่เราจะดูว่าดินแน่นหรือไม่แน่นก็คือเราลดน้ำลงไปเนี่ยถ้าน้ำท่วมขังหรือดินลักษณะเป็นเลนอันนั้นคือดินแน่นแล้วต้องทำการเปลี่ยนดินนะครับซึ่งโมกเนี่ยเป็นพันไม้ที่รากฝอยเขาแตกเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเลี้ยงโมกไปนะครับปี2ปีหรือ3ปีแล้วแต่ขนาดกระถางนะครับหรือดูจำนวนรากที่อยู่ในกระถางนะครับถ้าเราคุยมาแล้วรากฝอยเยอะเกินไปแน่นเกินไปก็จำเป็นต้องทำการเปลี่ยนดินนะครับซึ่งการเปลี่ยนดินต้นโมกทำง่ายนะครับเราทำในช่วงที่ต้นไม้ใบแก่เช่นกันนะครับแล้วริดใบเก่าทิ้งนะครับแล้วก็ตัดแต่งรากได้ตามความเหมาะสมแล้วใส่วัสดุปลูกใหม่ไปนะครับอันนี้โมกเปลี่ยนดินง่ายนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่จะลองทำต้นไม้ดูนะครับลองเปลี่ยนดินดูต้นโมกก็เป็นพันไม้ที่น่าทดลองหรือฝึกหัดในการทำของเราใหม่ๆนะครับส่วนการเข้าลวดโมกนั้นเข้าลวดง่ายนะครับเพราะว่าเป็นไม้กิ่งเหนียวนะครับแล้วก็กิ่งดัดง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะไว้ลองฝึกมืออีกเช่นกันนะครับโมกนะครับเมื่อเราเลี้ยงไปนานๆนะครับต้นของเขาเนี่ยจะมีความเก่าแก่และสวยงามขึ้นถ้าเป็นโมกลาหรือโมกซ้อนธรรมดาเนี่ยเมื่อเราเลี้ยงไปนานๆอยู่ในกระถางครับใบเขาก็จะเล็กลงได้เช่นกันนะครับแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับนี่เป็นข้อมูลต่างๆของต้นโมกครับที่เป็นพันไม้น่าทำบอนไซในลำดับ2ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกันในลำดับ1ต้นตะโกครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ